ทุกคนลองนึกภาพเครื่องจักรขนาดมหึมาสักเครื่องที่ตั้งอยู่เงียบๆนะคะอืมหืมแบบไม่ว่ากระดานหุ้นจะแดงเดือดอัตราเงินเฟ้อจะเหวี่ยงหรือว่าข่าวพาดหัวหน้าหนังสือพิมพ์จะวุ่นวายแค่ไหนเครื่องจักรตัวนี้มันก็ยังคงเดินเครื่องของมันไปเรื่อยๆค่ะใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือมันสามารถพ่นกระแสเงินสดออกมาได้อย่างสม่ำเสมอด้วย ถูกต้องเลยค่ะวันนี้ในการเจาะลึกรูปแบบ Inside Eye Brief ของเราเนี่ยจะพามาแกะกล่องดูสิ่งที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับเครื่องจักรผลิตเงินสดที่ว่ามากที่สุดนั่นคือตัว Prospect Read ค่ะฮะซึ่งหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ Prospect Read ปันผล 11% ร่างทอง เจาะทำเล EEC และไม้ต่ายฟรีโซนค่ะหูแค่ชื่อก็เห็นภาพแล้วนะครับ ใช่ไหมคะ คือภารกิจของเราวันนี้เราไปรวบรวมข้อมูลมาจากทั้ง Fact Sheet รายงานการเงินปี 2025 แล้วก็บทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำเลยค่ะ เพื่อมาตอบคำถามว่าทำไมกอง Trust นี้ถึงอยู่ในจุดที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026คือถ้าเราจะทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในจุดที่จ่ายปันผลสูงขนาดนี้ได้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการมองข้ามตัวเลขปันผลไปก่อนครับแล้วเจาะลงไปที่ตัวเครื่องยนต์หลักของเขาก่อนเลย เครื่องยนต์ที่ว่านี่คือเรื่องของการดึงดูดผู้เช่าใช่ไหมคะใช่ครับสิ่งที่สะดุดตาอย่างรุนแรงในรายงานปี 2025 คือตัวอัตราการเช่าพื้นที่หรือ occupancy rate นะครับมันพุ่งขึ้นไปแตะระดับ 99.4% เลยนะครับโห 99.4% นี่คือแบบเดินเข้าไปในโครงการแล้วแทบจะหาโกดังว่างไม่ได้เลยนะคะเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีพื้นที่ว่างเหลือให้เช่าแล้วล่ะครับในวงการอสังหาริมทรัพย์เพื่ออุตสาหกรรมตัวเลขนี้ถือว่าสุดยอดมากแล้วอะไรคือไม้ตายที่ทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้ถึงเกาะติดพื้นที่แน่นขนาดนี้คะคือเท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของทำเลธรรมดาใช่ไหมคะไม่ใช่แค่ทำเลครับแต่เป็นเพราะพอร์ตโฟลิโอถึง 60% ของ Trust นี้คือพื้นที่เขตปลอดอากรหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Free Zone ครับฮะฟรีโซนถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆแบบเห็นภาพนะคะพื้นที่ฟรีโซนของ PSRO มันก็เหมือนLounge VEP ในสนามบินนะคะยังไงนะครับ ก็คือพอผู้ประกอบการได้ตั๋วเดินผ่านประตูเข้าไปนั่งในลาวจ์นี้แล้วเนี่ยเขาได้สิทธิประโยชน์ทั้งภาษีได้ความสะดวกสบายการจะให้เขาเก็บกระเป๋าเดินออกไปตั้งโรงงานข้างนอกมันคงเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักมากฟีลแบบใครจะอยากเสียสิทธิ์ VIP ตรงนี้ไปนึกออกไหมคะเป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจนมากครับแต่ถ้าเจาะลึกลงไปในกลไกของมันจริงๆเนี่ยพื้นที่ฟรีโซนมันมีอำนาจเหนือกว่า Lounge VIP ตรงที่มันเป็นเหมือนเขตแดนพิเศษทางกฎหมายเลยนะครับเขตแดนพิเศษเลยเหรอคะใช่ครับแบบลองนึกภาพบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ข้ามชาติสักรายหนึ่งนะครับถ้านำเข้าวัตถุดิบมาประกอบในพื้นที่ทั่วไปเนี่ยพวกเขาต้องเผชิญกับกำแพงภาษีนำเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ขั้นตอนศุลกากรที่กินเวลามหาศาลเลยซึ่งต้นทุนตรงนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะต้องครับแต่พอโรงงานตั้งอยู่ในฟรีโซนวัตถุดิบที่ส่งเข้ามาจะปลอดภาษีทั้งหมดเลยครับตราบใดที่ประกอบเสร็จแล้วส่งออกไปต่างประเทศกลไกนี้มันช่วยลดต้นทุนหน้าโรงงานลงไปได้อย่างมหาศาลเลยแล้วพอบริษัทเหล่านี้เข้ามาตั้งรกรากแล้วเนี่ยการย้ายออกไปมันยากขนาดไหนคะทำไมตัวเลขคนเช่าถึงอยู่ยาวกันขนาดนั้นโอ้โหต้นทุนในการย้ายออกหรือ switching cost เนี่ยมันโหดร้ายมากครับคือการย้ายโรงงานมันไม่ใช่แค่การขนของขึ้นรถบรรทุกไงครับใช่ค่ะมันต้องมีเครื่องจักรมีอะไรเยอะเลยใช่ครับมันหมายถึงการต้องรื้อถอนเครื่องจักรกลหนักการไปเริ่มต้นขอใบอนุญาตจาก BOI ใหม่ทั้งหมดในพื้นที่อื่นไหนจะต้องฝึกอบรมแรงงานท้องถิ่นชุดใหม่อีกโอ้แค่ฟังก็เหนื่อยแล้วค่ะและที่สำคัญคือการรับมือกับรอยต่อของ supply chain ที่อาจจะสะดุดระหว่างการย้ายครับแค่โรงงานหยุดผลิตไป1 สัปดาห์เนี่ยมูลค่าความเสียหายอาจจะมากกว่าค่าเช่าทั้งปีแล้วครับฮะนี่คือเหตุผลเชิงลึกเลยนะคะที่ว่าทำไมตัวเลข 99.4% ถึงเกิดขึ้นได้แล้วก็ทำไมผู้เช่าถึงต่อสัญญาอย่างต่อเนื่องใช่ครับมันย้ายยากจริงแล้วถ้าเราเอาเรื่องฟรีโซนไปบวกกับการที่มันไปตั้งอยู่บนทำเลอย่างโครงการ Bangkok Free Trade Zone หรือ BFTZ โซนบางนาตราดกิโลเมตรที่19ถึง23ด้วยเนี่ยทำเลนี้มันคือเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งเลยใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับโซนบางนาตราดกิโลเมตรที่19ถึง23คือจุดตัดทางยุทธศาสตร์โลจิสติกส์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของไทยเลยก็ว่าได้ครับมันเป็นเหมือนคอขวดที่เชื่อมระหว่างท่าเรือแหลมฉบังสำหรับการส่งออกทางเรือแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิสำหรับการขนส่งสินค้ามูลค่าสูงทางอากาศครับ
แปลว่ารถบรรทุกสามารถวิ่งออกจากโรงงานในฟรีโซนแล้วก็ขึ้นทางด่วนกระจายสินค้าออกไปได้ทันทีเลยใช่ไหมคะใช่ครับ โดยไม่ต้องฝ่าการจราจรในเมืองเลย ต้นทุนแฝงเรื่องค่าน้ำมันและเวลาที่ประหยัดได้ตรงนี้ คือสิ่งที่ผู้เช่าเขาคำนวณมาอย่างดีแล้วครับว่าคุ้มค่าสุดเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตมองอีกมุมหนึ่งถ้ามองในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยการที่พอร์ตโฟลิโอส่วนใหญ่มันไปกระจุกตัวรวมกันอยู่ที่โซนบางนาตราดแม้ว่ามันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆแต่มันคือ concentration risk หรือความเสี่ยงจากการพึ่งพาพื้นที่เดียวมากเกินไปหรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือสมมุติว่าเกิดปัญหาโครงสร้างพื้นฐานน้ำท่วมหรือว่าเส้นทางถูกตัดขาดในโซนนั้นพอร์ตของ Trust จะไม่สะดุดไปพร้อมกันหมดเลยเหรอคะยอมรับเลยครับว่าความเสี่ยงเรื่องการกระจุกตัวคือช้างตัวใหญ่ในห้องนี้เลยและทางผู้บริหาร Trust เขาก็รู้เรื่องนี้ดีครับแล้วเขาแก้เกมยังไงคะคือโซนบางนาตราดเนี่ยมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ก็จริงแต่มันกำลังอยู่ในจุดที่เต็มเพดานแล้วด้วยอัตราการเช่า 99.4% Trust ไม่สามารถนั่งเก็บค่าเช่าอยู่ที่เดิมได้ตลอดไปแน่ๆครับหากต้องการเติบโตซึ่งนั่นนำไปสู่การแก้เกมครั้งสำคัญเลยซึ่งก็คือเรื่องของแผนการขยายไปสู่พื้นที่ EEC ใช่ไหมคะใช่ครับแต่ก่อนจะไปคุยเรื่องแผนขยายพอร์ตผมว่าเรามาไล่ดูเรื่องกระแสเงินสดและผลตอบแทนกันก่อนดีกว่าครับดีเลยค่ะเพราะสิ่งที่ทำให้หลายคนหันมามอง Prospect Re จริงๆคือตัวเลขกระแสเงินสดนี่แหละค่ะผลประกอบการปี 2025 ชี้ว่ามีการจ่ายปันผลรวม 0.8280 บาทต่อหน่วย หรือคิดเป็นยิวสูงถึง 11-12% เลยสูงมากครับคำถามคือท่ามกลางเศรษฐกิจที่คาดเดายากแบบนี้กระแสเงินสดนี้มันมาจากฐานที่มั่นคงแค่ไหนคะความมั่นคงตรงนี้มาจากโครงสร้างของอายุสัญญาเช่าครับโดยเฉลี่ยแล้วสัญญาเช่าของที่นี่จะอยู่ที่ 2.4 ปีครับ 2.4 ปีมันไม่สั้นไปหรอคะในมุมของการบริหารจัดการเนี่ยนี่คือระยะเวลาที่เป็น Goldilocks Zone หรือจุดที่พอดีที่สุดเลยครับยังไงคะคือถ้าสัญญายาวไปแบบ 5 ปีหรือ 10 ปี Trust จะเสียเปรียบเมื่ออัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นครับเพราะว่าปรับค่าเช่าตามไม่ทันแต่ถ้าสั้นไปแบบปีต่อปีมันก็จะเกิดความผันผวนสูงและหาผู้เช่าใหม่ไม่ทันครับอ๋อพอเข้าใจละค่ะการล็อกไว้ที่ประมาณ 2.4 ปีทำให้กอง Trust สามารถทยอยปรับขึ้นค่าเช่ารอบใหม่ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจได้ตลอดเวลาครับประกอบกับเรื่อง switching cost ที่เราคุยกันไปว่าลูกค้าย้ายออกยากมากมันเลยกลายเป็นรายได้ประจำหรือ recurring income ที่มีเสถียรภาพสูงมากครับน่าสนใจมากค่ะและจุดที่น่าสนใจสุดๆอีกอย่างคือการประกาศนโยบายใหม่เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2026 นี้เองที่เขาเปลี่ยนความถี่ในการจ่ายปันผลมาเป็นแบบรายเดือนค่ะใช่ครับอันนี้เป็น move ที่น่าสนใจมากคือยุคที่ตลาดหุ้นแกว่งตัวแรงแบบนี้การจ่ายทุกเดือนมันเหมือนการเอายาหอมมาแจกนักลงทุนเลยนะคะเหมือนเราเป็นเจ้าของโรงงานแล้วมีบริษัทข้ามชาติโอนค่าเช่าเข้าบัญชีเราทุกสิ้นเดือนเอาไปหมุนต่อได้ทันทีเลยมองแบบนั้นได้เลยครับการจ่ายปันผลรายเดือนสะท้อนความมั่นใจของผู้บริหาร Trust ด้วยนะครับว่ากระแสเงินสดที่เก็บจากผู้เช่าเนี่ยมันสม่ำเสมอพอที่จะตัดจ่ายออกไปได้ทุกๆ30 วันโดยที่สภาพคล่องของ Trust ไม่สะดุดเลยถือว่าแข็งแกร่งมากจริงๆค่ะแต่ทีนี้กลับในที่คำถามเรื่องการเติบโตและแก้ความเสี่ยงเรื่องการกระจุกตัวที่บอกว่าจะไป EEC เนี่ยมันคือโครงการไหนคะมันคือโครงการ BFTC 4 บางปะกงครับซึ่งตัวนี้ถูกเรียกเป็นเรือธงลำใหม่เลยนะครับฮะโครงการ BFTC 4 บางปะกงนี่เป็นยังไงบ้างคะนี่คือการเดินหน้าเข้าสู่ระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC อย่างเต็มตัวเลยครับโดยขนาดพื้นที่เช่าที่กว้างขวางกว่า 190,000 ตารางเมตรเลยกว้างมากเลยนะคะเนี่ยและที่สำคัญที่สุดคือโปรเจกต์นี้ถูกออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ฟรีโซนสูงถึง 80% ของโครงการเลยครับโห 80% เลยเหรอคะใช่ครับนี่ไม่ใช่แค่การขยายเพื่อกระจายความเสี่ยงจากโซนบางนาตราดเท่านั้นนะครับแต่มันคือการสร้างตาข่ายดักจับคลื่นการลงทุนลูกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรงเลยครับคลื่นการลงทุนที่ว่านี่คือเม็ดเงิน FDI หรือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศใช่ไหมคะเพราะข้อมูลบอกว่าเดือนมกราคมปี 2026 ตัวเลข FDI พุ่งขึ้นถึง 46% เลยโดยเฉพาะจากจีนและญี่ปุ่นถูกต้องครับแล้วทำไมทุกเขาถึงต้องเจาะจงมาที่ EEC และทำไมต้องเป็นตอนนี้คะกลไกเบื้องหลังเรื่องนี้คือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกเลยครับ
เมื่อบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ EV ของจีนหรือบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นต้องเผชิญกับกำแพงภาษีมหาศาลจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยพวกเขาไม่สามารถหยุดการผลิตได้ครับ เขาต้องแก้เกมยังไงคะ สิ่งที่ต้องทำคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า China Plus One ครับหรือการย้ายฐานการผลิตส่วนสุดท้ายออกมายังประเทศเป็นกลางซึ่งประเทศไทยเราคือหมุดหมายสำคัญเลยแต่ปัญหาคือบริษัทเหล่านี้เขารอเวลา 2-3 ปีเพื่อสร้างโรงงานตั้งแต่ศูนย์ไม่ได้ครับพวกเขาต้องการพื้นที่ที่พร้อมให้เอาเครื่องจักรเข้าไปลงและเดินสายพานการผลิตได้พรุ่งนี้เลย แบบสำเร็จรูปเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับและยังต้องเป็นพื้นที่ที่นำเข้าชิ้นส่วนมาได้โดยไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรไทยด้วยซึ่ง BFTC4 บางประกงที่อยู่ใน EEC และเป็นฟรีโซนถึง 80% จึงการจับจังหวะตลาดที่แม่นยำอย่างร้ายกาจเลยครับโหพอฟังแบบนี้ภาพมันต่อกันสนิทเลยนะคะ คือฐานเก่าที่บางนาตราดก็เป็นเครื่องผลิตเงินสดที่มั่นคงและล็อกผู้เช่าไว้ได้แม่นหนาส่วนฐานใหม่ที่บางประกงก็สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับเงินทุนต่างชาติที่กำลังหนีตายจากกำแพงภาษีเห็นภาพรวมชัดเจนเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะแถมแผนทั้งหมดนี้เขาตั้งเป้าให้มูลค่าสินทรัพย์ของ Trust ไปแตะ 140,000 ล้านบาทภายในปี 2026 ด้วยนะคะถือว่าชัดเจนมากโอเคธุรกิจพื้นฐานแข็งแกร่งแผนอนาคตก็ชัดเจนแต่คำถามคลาสสิกของการลงทุนก็คือแล้วตอนนี้มันถูกหรือแพงล่ะคะนั่นสิครับเป็นคำถามยอดฮิตเลยคือถ้าเรากลางบทวิเคราะห์ของ InnovestX กับ Maybank ดูเนี่ยเขาประสานเสียงกันเลยว่ากลุ่ม Reach กำลังเข้าสู่จุดที่หอมหวานที่สุดหรือ Sweet Spot ขอเดาว่าเรื่องนี้เป็นผลจากภาพใหญ่มหาภาคล้วนๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับอย่างเช่นธนาคารกลางเริ่มลดดอกเบี้ยนโยบายลงไปสู่เป้าหมายที่ 0.75% คนที่ถือพันธบัตรหรือฝากเงินก็เริ่มทนกับผลตอบแทนต่ำๆไม่ไหวเลยต้องแห่กันมาหาของที่ให้ปันผล 11% แบบ Prospect หรือเปล่าคะนั่นคือสมการครึ่งแรกครับทิศทางดอกเบี้ยขาลงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลยแต่อีกครึ่งหนึ่งที่ทำให้สถาบันการเงินมองว่านี่คือ sweet spot จริงๆคือกลไกที่เรียกว่า yield spread หรือส่วนต่างผลตอบแทนครับ yield spread ตรงนี้มันทำงานยังไงคะตามปกติแล้วในอดีตช่องว่างระหว่างผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีกับปันผลของกอง REITs จะห่างกันอยู่ในระดับหนึ่งครับอาจจะประมาณ 3-5%ซึ่งถือเป็นส่วนเผื่อความเสี่ยงที่นักลงทุนเขารับได้แต่ในสภาวะปัจจุบันที่ดอกเบี้ยกำลังถูกกดให้ต่ำลงเรื่อยๆในขณะที่ Prospects สามารถรักษาการจ่ายปันผลที่ 11% ไว้ได้เนี่ยช่องว่าง yield spread ตรงนี้มันเลยถ่างออกกว้างแบบผิดปกติเลยครับแปลว่ามันน่าดึงดูดมากใช่ไหมคะใช่ครับมันกลายเป็นพรีเมียมก้อนใหญ่ที่ดึงดูดเม็ดเงินจากสถาบันที่ต้องการผลตอบแทนสูงๆเพื่อไปชดเชยเป้าหมายการลงทุนของพวกเขาครับซึ่งประเด็นนี้ก็พาเรามาสู่เรื่องของการเช็ค valuation บนกระดานเลยค่ะคือตอนนี้ราคาตลาดแกว่งตัวอยู่แถวๆ6 บาท 90 สตางค์ถึง 7 บาทสตางค์แต่มูลค่าทรัพย์สินสุทธิหรือ NAV ที่ประเมินตามมูลค่าทางบัญชีจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่8 บาท 58 เลยนะคะใช่ครับถ้าให้เปรียบเทียบนะคะมันเหมือนเราเดินเข้าไปในแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตหยิบของที่ติดป้ายราคา85 บาทเดินไปที่หน้าแคชเชียร์แต่พนักงานบอกว่าสแกนบาร์โค้ดแล้วลดเหลือ70 บาทครับฟีลแบบนั้นเลยค่ะโหเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับแล้วผมขอเติมเข้าไปอีกนิดว่าไม่ใช่แค่คุณซื้อของ85 บาทได้ในราคา70 บาทเท่านั้นนะครับแต่ผู้จัดการร้านยังสัญญาว่าจะเอาเงินสดในเครื่องคิดเงินมาแบ่งให้คุณทุกๆสิ้นเดือนอีกด้วยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะเนี่ยในเชิงของ valuation นี่คือภาวะที่เรียกว่ามี discount ค่อนข้างลึกครับตลาดอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้สะท้อนมูลค่าของแผนการเติบโตที่ BFTZ4 หรือแม้แต่นโยบายการจ่ายปันผลรายเดือนลงไปในราคาตลาดอย่างเต็มที่ครับถ้างั้นขออนุญาตดูหน้าปัดเทคนิคหน่อยค่ะกราฟฟ้องว่ายังไงบ้างคะสำหรับคนที่กำลังจ้องจะเข้าไปต่อคิวซื้อของลดราคาชิ้นนี้หากกางแผนภูมิเทคนิคดูเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า technical shield หรือเกราะป้องกันที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในโซนราคา 6.85 ถึง 700 บาทครับคำว่าแข็งแกร่งในที่นี้คือยังไงคะคือโซนราคานี้ได้ถูกทดสอบมาแล้วหลายครั้งครับหมายความว่าเมื่อมีแรงขายทำกำไรหรือแรงเทขายจากความตื่นตระหนกของตลาดรวมตกลงมาถึงจุดนี้เนี่ยมันจะมีเม็ดเงินเข้ามารับซื้อและพยุงราคาไว้เสมอครับอ๋อแปลว่ามีคนรอรับของอยู่ตลอดใช่ไหมคะใช่ครับมันคือการดูดซับแรงขายจนคนที่อยากขายได้ขายไปหมดแล้วเหลือแต่กลุ่มที่ถือยาวนี่คือฐานแนวรับที่มีนัยสำคัญมากครับแล้วถ้าฐานนี้รับอยู่การจะทะยานขึ้นไปข้างบนมันต้องฝ่าด่านอะไรบ้างคะ
ด่านสำคัญที่จะเป็นแนวต้านแรกคือระดับ 7.50 บาทครับถ้ามีปริมาณการซื้อขายหรือวอลลุ่มอัดเข้ามาจนผลักดันราคาให้ทะลุ 7.50 บาทไปได้มันจะเป็นการเปิดอัพไซด์และยืนยันการกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่ทันทีครับ แล้วพวกอินดิเคเตอร์ตัวอื่นล่ะคะ ถ้าเราดูเครื่องมือชี้วัดอย่าง RSI มันก็เริ่มยกตัวขึ้นแล้วครับบ่งชี้ถึงสัญญาณการสะสมหุ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเม็ดเงินก้อนใหญ่หรือ Smart Money กำลังทยอยเข้ามาจอดพักในโซนราคานี้แบบเงียบๆครับ ว้าว พอเอาข้อมูลทุกมิติมาประกอบร่างกันนะคะ ตั้งแต่กลไกฟรีโซนที่สร้าง switching cost มหาศาลทำให้ occupancy rate เต็ม 99.4% การแก้เกมกระจายความเสี่ยงด้วยการบุก EEC เพื่อดักทางเม็ดเงิน FDI ไปจนถึงการเสิร์ฟปันผลรายเดือน 11% ในยุคดอกเบี้ยขาลง แล้วก็หน้าปัดเทคนิคที่ยังเปิดช่องว่างให้เล่น ครบถ้วนครับ มันคือการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสภาวะจริงๆค่ะเหมือนโมเดลธุรกิจมันถูกคิดมาเผื่ออนาคตไว้หมดแล้วจริงครับและเพื่อเป็นการขมวดปมภาพใหญ่ทั้งหมดนี้นะครับมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้ทุกคนคิดต่อครับ ประเด็นอะไรคะคือเมื่อเรามองออกไปในอนาคตที่ห่วงโซ่อุปทานโลกกำลังแตกเป็นสิ่งเสี่ยงและถูกบีบให้ต้องจัดระเบียบใหม่จากสงครามการค้าเนี่ยพื้นที่เขตปลอดอากรหรือฟรีโซนมันกำลังเปลี่ยนสถานภาพตัวเองไปแล้วครับมันไม่ได้เป็นแค่โกดังให้เช่าหรืออสังหาริมทรัพย์ทั่วไปอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วมันกำลังวิวัฒนาการไปเป็นอะไรคะมันกำลังจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติที่ขาดไม่ได้ครับโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติเลยเหรอคะใช่ครับลองนึกย้อนไปในยุคที่อินเทอร์เน็ตกำลังบูมเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือคือสิ่งที่ทุกค่ายต้องแย่งกันสร้างไม่มีเสาก็ไม่มีสัญญาณใครมีเสาเยอะสุดคนนั้นคุมเกมเห็นภาพเลยค่ะในยุคปัจจุบันที่ฐานการผลิตต้องย้ายหนีความขัดแย้งและการค้าโลกต้องการความรวดเร็วและปลอดภาษีเพื่อรักษาอัตรากำไรพื้นที่ฟรีโซนที่สร้างเสร็จพร้อมใช้งานก็คือเสาสัญญาณของโลกโลจิสติกส์ยุคใหม่นั่นเองครับน่าคิดมากค่ะคำถามคือในสภาวะที่ทุกคนต้องการใช้โครงสร้างพื้นฐานนี้ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของและสามารถเก็บค่าตรงจากการใช้งานนี้ได้คนนั้นจะกุมความได้เปรียบในระยะยาวได้มหาศาลแค่ไหนลองไปคิดต่อกันดูนะครับโหเป็นมุมมองที่ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนวิธีคิดใหม่เลยนะคะจากตอนแรกที่คิดว่านี่คือการวิเคราะห์ trust อสังหาริมทรัพย์ธรรมดากลายเป็นการมองเห็นโครงสร้างพื้นฐานที่เปรียบเสมือนเสาสัญญาณแห่งโลกอุตสาหกรรมไปแล้วเป็นภาพที่ทรงพลังมากทีเดียวค่ะใช่ครับเอาล่ะค่ะสำหรับการเจาะลึกในรูปแบบ Insight AI Brief ของเราครั้งนี้เนี่ยคงต้องขอบคุณเพื่อนๆผู้ฟังและนักลงทุนทุกคนเลยนะคะที่ติดตามฟังเราอยู่ขอบคุณมากครับและต้องขอบคุณทุกๆยอด Super Thanks แล้วก็ค่ากาแฟที่ส่งเข้ามาด้วยนะคะถือเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ช่วยให้ระบบ AI และทีมงานเบื้องหลังของเราเนี่ยสามารถขุดคุยข้อมูลสกัดเอาเฉพาะแก่นที่สำคัญแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังได้อย่างเต็มที่แบบนี้ค่ะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับถ้าข้อมูลการชำแหละกลไกธุรกิจวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้มีข้อมูลที่คมคายพอที่จะก้าวข้ามทุกความผันผวนของตลาดและค่อยๆสร้างพอร์ตโฟลิโอให้เติบโตไปสู่ร่างทองได้สำเร็จค่ะมาล่างทองด้วยกันนะครับใช่ค่ะแล้วพบกันใหม่กับการแกะรอยข้อมูลลึกๆแบบนี้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับYO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบ